ฟุตบอลฮิสตอรีคลิปนี้ขอเสนอแกเรต เซาท์เกตจุดอ่อนของทีมชาติอังกฤษทีมชาติอังกฤษภายใต้การคุมทัพของแกเรต เซาท์เกตยังสร้างความหนักใจให้แฟนบอลอย่างไม่หยุดหย่อนครับด้วยฟอร์มการเล่นที่เรียกได้ว่าห่วยแตกสุดๆแม้จะผ่านเข้าถึงรอบ8ทีมสุดท้ายได้สำเร็จแต่ถ้าหากย้อนกลับไปดูแท็กติกและฟอร์มการเล่นของทัพสิงโตคำรามในรอบแบ่งกลุ่มและรอบ16ทีมสุดท้ายต้องบอกว่าน่าผิดหวังอย่างมากครับพวกเขาเอาตัวเองแทบจะไม่รอดทุกนัดแม้ว่าสุดท้ายจะจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม C มาได้ก็ตามแต่ถ้าหากลงลึกไปถึงการเล่นและรายละเอียดต่างๆแล้วมันไม่สมควรที่จะเป็นเต็งหนึ่งเลยด้วยซ้ำครับจากวิธีการวางหมากของโค้ชอย่างเซาท์เกตและยิ่งนัดต่อไปในรอบ8ทีมสุดท้ายพวกเขาต้องเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ที่เขี่ยแชมป์เก่าอย่างอิตาลีตกรอบโดยฟอร์มที่แข็งแกร่งแดนกลางที่เหนือกว่าอัสซูรีแบบเบ็ดเสร็จเบ็ดขาดมันก็น่าสนใจไม่น้อยครับว่าเซาท์เกตจะเล่นอย่างไรในเกมนัดต่อไปอย่างที่ทราบกันดีครับนักเตะอังกฤษชุดนี้เต็มไปด้วยแข้งซุปเปอร์สตาร์ระดับแนวหน้าชั้นนำของพรีเมียร์ลีกไปจนถึงยุโรปตั้งแต่ตัวรุกไปยันแผงแบ็กโฟร์ประสบการณ์ของนักเตะในทีมแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาครับผ่านการเล่นในระดับยุโรปความกดดันมหาศาลมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนแต่พอถึงเวลาในนามทีมชาติและมาอยู่ในมือของเซาท์เกตมันกลายเป็นว่าพวกเขาเป็นได้แค่นักเตะธรรมดาทั่วไปไม่มีพิษสงไม่สามารถเค้นศักยภาพของตัวเองออกมาได้เลยแม้แต่คนเดียวฟิลโฟเดนที่เพิ่งจะคว้านักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกมากลับกลายเป็นว่าเล่นไม่ออกเลยในนามทีมชาติทั้งแฮร์รี่เคนเดคเคลไลท์จูดเบลลิงแฮมยิ่งเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนยิ่งแล้วใหญ่ครับมันกลายเป็นว่าพวกเขาเป็นแพ้รับบาปแทนผู้จัดการทีมทั้งที่เซาท์เกตมีนักเตะดีๆขนาดนี้แต่กลับไม่เล่นเกมรุกไม่มีระบบที่ชัดเจนซึ่งตลอดเกมในยูโรที่ผ่านมานี้เขาใช้แผน 4-2-3-1 ให้เห็นบนหน้ากระดาษแล้วก็เหมือนจัดตัวผู้เล่นลงไปปล่อยให้นักเตะวิ่งเล่นกันเองใช้ความสามารถของพวกเขากันเองไม่มีแท็กติกการเล่นที่ชัดเจนโดยการใช้ผู้เล่นริมเส้นหวังให้พวกเขาได้บอลแล้วทำอะไรสักอย่างด้วยตัวเองพอสร้างสรรค์ไม่ได้ก็โยนเข้าไปในกรอบเขตโทษซึ่งถ้าหากได้ประตูขึ้นนำแล้วแทนที่จะเดินหน้าเอาประตูต่อเพื่อความสบายใจแต่กลับเลือกเล่นแบบอุดประตูซะงั้นครับปล่อยให้คู่แข่งบุกทำเกมมีสถิติยิงเยอะกว่าด้วยซ้ำอีกทั้งการแก้เกมที่น่าผิดหวังนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นที่สุดกับเชลซีอย่างโคพาลเมอร์ซึ่ง2เกมแรกเขาไม่ได้ลงสนามเลยเบ็ดเสร็จตลอด4นัดรวมเวลาลงสนามได้แค่74นาทีหรือจะพูดไปถึงผู้เล่นคนอื่นๆที่สามารถเปลี่ยนเกมได้พวกเขาก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีอะไรขนาดนั้นและเมื่อถูกส่งลงสนามมันก็ย้อนกลับไปถึงแท็กติกที่เซาท์เกตติดตั้งลงไปในตัวนักเตะที่ไม่เล่นเกมลุกเต็มตัวทั้งการเล่นที่ไม่มีจิตวิญญาณไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงกำลังทำอะไรอยู่ในเรื่องนี้ครับแกรี่ ลีนิเกอร์ได้ให้สัมภาษณ์วิจารณ์เอาไว้ในพอดแคสต์ของเขาผมเห็นทีมนี้เหมือนจิตวิญญาณที่ขาดหายไปมันเหมือนว่าพวกเขาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรหรือควรเล่นเป็นทีมอย่างไรจริงๆแล้วพวกเขาดูพยายามนะแต่มันดูสูญเสียการเล่นของตัวเองไปเล็กน้อยมันคงเป็นแท็กติกและคำสั่งพอพวกเขาเล่นได้แตกต่างไปจากที่พวกเขาเคยทำซึ่งมันก็น่าคิดจริงๆอย่างไรก็ตามครับเซาท์เกตก็ออกมาตอบโต้ว่าไม่ต้องสนใจเสียงคนภายนอกทั้งย้ำว่าเขาคือคนเดียวที่ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้สิ่งสำคัญสำหรับผมคือต้องทำให้ผู้เล่นมีความมั่นใจในการแข่งขันผมไม่จำเป็นต้องสนใจเสียงภายนอกเพราะผมคือนักวิจารณ์ตัวเองที่สำคัญที่สุดมีคำวิจารณ์จากภายนอกเกิดขึ้นเสมอแต่สิ่งสำคัญที่สุดมันคือภายในเพราะผมคือคนเดียวที่สามารถทำผลงานให้ดีขึ้นได้สุดท้ายครับแกเรต เซาท์เกตจะกล้าเปลี่ยนแปลงแท็กติกและการเล่นเกมรุกหรือไม่ในเกมรอบ8ทีมที่เจอกับสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งถ้าหากยังเล่นแบบเดิมบอกได้เลยว่าเจอทีมเวิร์กและทีเด็ดของสวิตเซอร์แลนด์ในแดนกลางแน่นอนทั้งเขาจะกล้าเสี่ยงใช้งานผู้เล่นคนอื่นๆที่มีความกระหายอยากลงสนามมาบ้างหรือไม่ก็คงต้องรอดูกันครับ